สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะยังจะพาเพื่อนๆค่ะมาทำเมนูขนมหวานนะคะที่หลายๆคนเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะอย่างเมนูกล้วยบวชชีนั่นเองค่ะแต่ว่าวันนี้จะพิเศษนิดนึงนะคะเพราะว่ายังจะทำเป็นเมนูกล้วยบวชชีอัญชันนมสดนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะต้องห้ามพลาดกันเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะว่าเราต้องใช้อะไรกันบ้างส่วนผสมเมนูกล้วยบวชชีอัญชันนมสดนมสดกล้วยน้ำว้าน้ำอัญชันน้ำตาลปี๊บและสุดท้ายค่ะเกลือส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนแรกของเมนูกล้วยบดชีอัญชันนมสดกันนะคะอันดับแรกนะคะก็จะต้มกล้วยก่อนนะคะวันนี้ใช้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะแบบห่ามๆนะไม่สุกแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปนะคะที่อิงเลือกใช้ห่ามๆเพราะว่ากล้วยมันจะเวลาโตมามันจะได้แบบดูไม่เละมากนะคะแต่ว่าถ้าใครทำให้เด็กหรือว่าทำให้คนแก่กินเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกใช้เป็นกล้วยน้ำว้าแบบสุกหน่อยก็ได้นะคะจะได้เละๆจะได้ทานง่ายนะคะดิงก็จะต้มค่ะให้กล้วยของเรานะคะจะสังเกตง่ายก็คือให้เปลือกกล้วยมันปริออกนะคะต้มเพื่อเอายางออกแล้วก็กล้วยของเราจะได้มีรสไม่ฝาดค่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะแล้วตอนนี้นะคะกล้วยของเราก็เริ่มแตกแล้วนะคะก็จะเห็นเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะคะก็ปิดไฟได้เลยค่ะเราก็จะเอาขึ้นนะคะแล้วก็ปอกเปลือกค่ะนำไปหั่นค่ะเมื่อปอกเปลือกหั่นเรียบร้อยแล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำตัวนมสดกันเลยค่ะตอนนี้นะคะหลังจากที่เราได้เตรียมกล้วยเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำตัวอัญชันนมสดกันค่ะนี้ก็ใส่นมสดลงไปนะคะแล้วก็เปิดไฟค่ะปรับเป็นไฟเบานะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะเกลือค่ะเพื่อตัดรสนิดนึงดิงก็จะคนนะคะให้ตัวน้ำตาลปี๊บแล้วก็เกลือของเราละลายค่ะตอนนี้นะคะตัวน้ำตาลแล้วก็เกลือของเราก็ละลายดีเรียบร้อยนะคะดิงก็จะใส่ตัวน้ำอัญชันลงไปค่ะสำหรับตัวอัญชันนะคะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆใช้เป็นอัญชันแห้งนะคะก็เอาไปต้มกับน้ำร้อนก่อนนะคะแล้วก็คั้นเอาแต่น้ำนะกรองเอาแต่น้ำนะคะแต่ว่าถ้าใช้เป็นอัญชันสดเนี่ยก็ล้างให้สะอาดแล้วก็นำมาต้มได้เลยแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เป็นอัญชันแห้งซะส่วนใหญ่นะเพราะว่าอัญชันสดเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากอยู่เหมือนกันนะคะถ้าแบบอยากได้สีที่มันเข้มขึ้นกว่านี้ก็ใส่ไปอีกก็ได้ค่ะขั้นตอนนี้ก็สามารถที่จะชิมรสได้ตามใจชอบเลยนะคะเรียบร้อยค่ะหลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวเราก็จะใส่กล้วยที่เราเตรียมเอาไว้ลงไปเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะก็จะคนให้เข้ากันเลยค่ะอาจจะต้มต่ออีกสักแป๊บหนึ่งก็ได้นะคะให้กล้วยนะคะมีความนิ่มกว่านี้นิดนึงก็ได้ค่ะโอเคค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะก็ปิดไฟเตรียมตัวไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูกล้วยบดชีอัญชันนมสดนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูขนมหวานค่ะที่น่าทำทานมากๆเลยนะคะ ยิ่งรับประทานตอนร้อนๆเนี่ยรับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะที่อยากจะทำเมนูนี้สามารถเข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ